มาทำมื้อเย็นกันค่ะวันนี้เป้จะทำน้ำตกคอหมูย่างนะคะซึ่งวัตถุดิบก็มีไม่ครบนะคะก็ใช้ตามมีตามเกิดเท่าที่มีในบ้านไปก่อนค่ะแล้วก็เป็นการทำครั้งแรกของเป้ด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกมาอร่อยหรือเปล่านะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าบักเกาหลีจะชอบกินไหมเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ใส่ข้าวคั่วครั้งแรกที่เขาเคยกินเป้ก็เลยแอบกังวลนิดนึงก็เลยแยกหมูไว้ต่างหากนะคะเป็นหมูย่างโรยเกลือไว้ต่างหากเผื่อว่าเขากินไม่ได้ จะได้มีกับข้าวกินไม่ต้องทำใหม่นะคะและพอทำเสร็จบักเกาหลีชิมดูเขาถึงกับร้องว้าวอาหารไทยนี่อร่อยทุกอย่างจริงๆเลยนะแต่ยกเว้นอย่างหนึ่งที่เขาไม่ชอบคือกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ